إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيارته من خلقه اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وأهل بيته وصحابته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาผู้หวังในความรักจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทุกๆวันศุกร์เรามาเจอกันเพื่อฟังคำดำรัสของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ฟังคำตักเตือนจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบัญญัติที่อิสลามวางรูปแบบไว้อย่างงดงามที่พวกเราเนี่ยจะต้องหวนกลับมารายสัปดาห์ที่จะมารำลึกมาเจอกันนี่คือคำตักเตือนเพื่อที่จะบอกกล่าวถึงเหตุการณ์ถึงเรื่องราวที่อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อเราจะได้ตักเตือนกันเพื่อเราจะได้เรียกร้องพวกเราทุกคนเนี่ยสู่แนวทางของอัลอิสลามเหตุการณ์ขึ้นแต่ละวันเนี่ยทุกอย่างเป็นบทเรียนสถานการณ์ต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราเห็นแล้วไม่สามารถที่จะเก็บบทเรียนได้คงไม่มีประโยชน์อันใดไม่มีประโยชน์ที่อัลลอฮฺจะลงบาลาหรือลงข้อตักเตือนใดๆแก่มนุษย์ทุกคนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวเหตุการณ์โรคระบาดหรือเหตุการณ์ต่างๆนานาเป็นข้อตักเตือนเป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์แด่บรรดาผู้ศรัทธาผู้ที่ใช้ปัญญาทุกคนอัลลอฮ์ได้ให้ความสูงส่งแด่พวกเราความสูงส่งที่จะมีสติปัญญาสามารถที่จะคิดใครควรได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรแต่จะไม่เกิดประโยชน์อันใดถ้าว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นโดยที่ว่าเราไม่ได้คิดไม่ได้ใช้สติปัญญาไม่ได้มาเป็นข้อตักเตือนหรือว่าบทเรียนให้กับชีวิตของเราเช่นเดียวกันว่าเหตุการณ์ข่าวใหญ่ตัวเรื่องของโคโรนาไวรัสมันเป็นเรื่องโรคระบาดแต่โรคระบาดเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเคยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนบีแต่ก่อนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะด้วยซ้ำเกิดอะไรขึ้นในสมัยท่านนบีมูซาไม่ใช่แค่โรคระบาดเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์ส่งสัตว์ส่งแมลงมาทำลายล้างกับกลุ่มชนบางกลุ่มผู้ฝ่าฝืนเหตุการณ์เหล่านี้ต้องเป็นบทเรียนถึงแม้ว่าเราบอกไม่ได้ว่าอัลลอฮ์กำลังลงโทษใครอยู่หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ลงโทษหรือเปล่าแต่สำหรับผู้ศรัทธาต้องย้อนกลับมาเหตุการณ์เหล่านี้เป็นข้อตักเตือนเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มีอยู่อย่างมากมายในเครื่องที่เขาวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวทุกวันมีแผ่นดินไหวเหตุการณ์ใหญ่หรือเล็กก็ตามสัญญาณวันกิยามะห์อย่างหนึ่งคืออักษรุซะลาซิลแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นอย่างมากมายณตอนนี้ก็เจอแล้วพบแล้วว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวบางเหตุการณ์รู้สึกได้บางเหตุการณ์อาจจะไม่รู้สึกเหตุการณ์ของโรคระบาดหรือว่าโรคติดต่ออะไรก็แล้วแต่มันเกิดเป็นข้อสะกิดใจว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่จุดไหนถึงแม้ว่าไม่ใช่โรคระบาดในพื้นที่ของเราไม่ได้เกิดกับตัวเองก็ตามแต่ในฐานะของเราผู้อยู่ที่
ผู้อาศัยอยู่ในดุนยานี้ซึ่งเห็นว่ามันปรากฏขึ้นแล้วในส่วนหนึ่งของโลกนี้ซึ่งมันเกิดเหตุการณ์นี้ย้อนกลับมาถ้าหากว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดโรคระบาดตรงนี้เนี่ยเราจะทำตัวยังไงเราจะคิดอะไรบ้างหรือว่าอะไรมาเป็นบทเรียนให้กับเราบ้างย้อนกลับมาที่ตัวเองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพยายามที่จะบอกว่าทุกคนแด่ประชาชาติอิสลามทั้งหลายจงดูแลตัวเองให้แข็งแรงดูแลสิครับอามานะห์สำคัญที่สุดที่คนส่วนใหญ่มักจะละทิ้งเพิกเฉยอัศซิฮะฮ์วัลฟารอฆสุขภาพการมีสุขภาพดีที่คนส่วนใหญ่มักจะเพิกเฉยมักจะคิดว่าไม่เป็นไรปล่อยมันไปก่อนข้อตักเตือนที่ลงมาอย่างมากมายกินอาหารเถอะอาหารที่ดีมีประโยชน์อย่าเลยอย่าสูบบุหรี่มันเป็นพิษมันเป็นโทษกับร่างกายถ้าหากว่าข้อตักเตือนเหล่านี้ไม่มีประโยชน์กับเราอะไรอีกในเมื่อแค่ชีวิตแค่ร่างกายเนี่ยยังไม่รู้สึกหวงแหนแล้วอามานะห์อะไรที่อัลลอฮ์ส่งมาแล้วเราจะรักหวงแหนมันอีกขนาดชีวิตตัวเองยังไม่สนใจมีโรคปรากฏแล้วก็ยังไม่สนใจจะรอก่อนถึงเวลาที่วิญญาณมาถึงคอและกำลังจะออกจากร่างมันอาจจะไม่ทันแล้วบทบาทของทุกคนดูแลตัวเองให้ดีกูอันฟุซะกุมวะอะห์ลีกุมนารอดูแลตัวเองให้รอดดูแลครอบครัวของตัวเองให้รอดจากไฟนรกด้วยเหตุการณ์ขึ้นมาเกิดโรคระบาดโคโรนาไวรัสเกิดขึ้นเสมือนเป็นโรคที่ติดต่อกันเหมือนกับโรคหวัดเหมือนกับโรคไข้หวัดใหญ่มาย้อนดูว่าอิสลามส่งเสริมยังไงเรื่องนี้เรื่องพื้นฐานเลยเรื่องของการดูแลความสะอาดบุคลิกร่างกายการรับประทานอาหารกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกนโยบายบอกว่าให้กินร้อนอาหารสุกใหม่ๆกินช้อนกลางล้างมืออัลลอฮฺอักบัรศาสนาเราสอนให้ล้างมือยังไงจากสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนตั้งแต่เข้าบ้านสอนให้ล้างมืออาบน้ำละหมาดแต่ละครั้งให้ล้างมือจะรับประทานอาหารก่อนแล้วก็หลังก็ให้ล้างมือล้างยังไงไม่ใช่แค่นั้นล้างอาบน้ำละหมาดเนี่ยสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีเวลาล้างมือต้องล้างถึงซอกมือด้วยใครที่ละทิ้งเพิกเฉยถือว่าละทิ้งส่วนหนึ่งของศาสนาไปแบบอย่างของการอาบน้ำละหมาดที่สมบูรณ์ส่วนหนึ่งที่เพิกเฉยแล้วก็ละทิ้งไปคือการล้างในซอกมือสอนแม้กระทั่งว่าให้เรียบร้อยให้น้ำเนี่ยล้างถึงซอกเล็บซอกมือนี่คือส่วนหนึ่งของการแพทย์ที่สอนให้เราเนี่ยได้ปกป้องคุ้มครองตัวเองจากโรคต่างๆเวลาที่มีการจามไอสุนนะแบบอย่างของเราเนี่ยให้เป็นยังไงให้ปิดปากปิดใบหน้าแล้วก็กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ใช่แค่ที่ร่างกายที่จะปกป้องตัวเองแล้วเนี่ยหัวใจเรายังรำลึกถึงอัลลอฮ์รำลึกและก็สรรเสริญต่อพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คนที่ได้ยินก็ตอบยารอฮามุกัลลอฮ์การรับประทานอาหารอายะห์กุรอานบอกอย่างมากมายว่าให้กินให้ดื่มจงกินคำสั่งนะครับจงกินได้เลยกินดื่มอะไรที่อยู่บนแผ่นนี้เนี่ยกินไปเลยยาอัยยูฮันนัสกุลูมิมมาฟิลอาร์ดิลฮาลาลันฏอยยิบะบอกว่าโอ้มนุษย์ทุกคนไม่ได้บอกแค่ประชาชาติเราอย่างเดียวเดือนมนุษยชาติทั้งหมดยาอายุฮันนัสโอ้มนุษย์ทุกคนกินไปเลยจงกินในสิ่งที่อยู่บนหน้าแผ่นดินนี้กินได้หมดอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺให้สิ่งที่มันฮาลาลเนี่ยมากมายเหลือเกินกินได้
ฮาลาลและก็ตอยยิบเหมาะสมดีงามกับตัวเองด้วยตัวเองเป็นเบาหวานเป็นความดันอะไรที่ไม่เหมาะสมเลี่ยงไว้เถิดให้เราเป็นส่วนหนึ่งของคนที่เชื่อฟังไม่ใช่เชื่อฟังต่อแพทย์เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะอัลลอฮฺสั่งให้กินของที่ฮาลาลและก็ตอยยิบฮาลาลตอยยิบดีเหมาะสมกับตัวเองเรามีโรคอะไรที่ถูกห้ามอะไรที่มันไม่เหมาะสมอะไรที่กินแล้วแพ้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงนี่คือตอยยิบของเราอะไรที่เป็นความเสี่ยงอื่นๆวะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอนพยายามแสวงหาไอ้สิ่งที่ต้องห้ามแสวงหาการกินเลือดกินสัตว์ที่ตายเองกินสัตว์ที่มีพิษกินสัตว์ป่าไม่ใช่วิถีมนุษย์ที่จะกินกันเช่นนี้มีส่วนหนึ่งที่มากกว่านั้นมีความเชื่อที่กินบางอย่างแล้วก็เพิ่มสมรรถนะบางอย่างของร่างกายเพิ่มพลังของวิญญาณและมีความเชื่อบางอย่างเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับยินและก็ชัยฏอนด้วยมีนักวิชาการบางคนวิเคราะห์กันแล้วไอ้พวกที่กินเสือดำบางคนเนี่ยมีความเชื่อแบบนี้จริงๆกินแล้วเกี่ยวข้องกับสัตว์ที่มันมีสีดำมันเกี่ยวกับจินชัยฏอนอย่าลืมว่าอายะห์กุรอานอายะห์นี้ที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยเป็นคำเตือนจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى วะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอนอย่าเดินตามก้าวเท้าของชัยฏอนชัยฏอนกำลังลากจูงด้วยการหลอกล่อว่าพวกท่านเนี่ยอายุจะได้ยืนยาวพวกท่านเนี่ยจะได้มีพลังพวกท่านเนี่ยจะได้มีอะไรต่อมีอะไรที่เหนือกว่าคนอื่นมิฉะนั้นแล้วอินนะฮูละกุมอะดูวมุบีนแท้จริงเนี่ยอัลลอฮ์ได้เตือนว่าชัยฏอนมันเป็นศัตรูที่ชัดเจนของพวกเจ้าอย่าได้ตามมันแสวงหาการกินอะไรพวกนี้แล้วก็มันเป็นแหล่งที่ก่อโรคอันนี้ไม่แปลกกินทุกอย่างที่ขวางหน้าอะไรที่มันแปลกอยากกินเราในฐานะผู้ศรัทธาไม่ใช่แค่เราเองเราพร้อมที่จะตักเตือนพี่น้องของเราตักเตือนลูกหลานของเรายาไอ้นี้อย่าไปลองยาตัวนี้มันทำให้พวกเจ้าเนี่ยมึนเมามันเป็นส่วนหนึ่งของคอมารที่พวกท่านเนี่ยถูกเตือนเอาไว้ยาอะไรก็แล้วแต่ที่กินแล้วทำให้สติของพวกท่านเนี่ยมันเสียไปพวกท่านถูกเตือนไว้แล้วหรืออาหารแปลกๆไอ้นี่น่าลองอย่าได้ก้าวเท้าของพวกท่านตามชัยฏอนเรื่องใหญ่ที่สำคัญก็คือเรื่องของความสะอาดพวกเรารับรู้ว่าความสะอาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาอัตตุฮูรชัตรุลอีมานเป็นส่วนหนึ่งของอีมานความศรัทธาของเราภูมิใจเอาไว้นะครับที่เราแต่งตัวดีเรียบร้อยสะอาดมันคืออีมานมันคือความศรัทธาของเราที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนประชาชาติว่ามันมีเพิ่มแล้วก็มันมีลดจงภูมิใจว่าวันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะให้อีมานของเราเพิ่มด้วยการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสะอาดมันเกี่ยวข้องกับคนที่ทำหน้าที่เราทุกคนเนี่ยอยากจะทำหน้าที่อยากทำหน้าที่ในการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ทำหน้าที่ในการดะอ์วะห์เผยแพร่ศาสนาของพระองค์อย่าลืมนะครับในอายะห์กุรอานยาอัยยูฮัลมุดดัสซิรกุมฟะอันซิรร็อบบะกะฟะกับบบิรวะซิยาบะกะฟะฏอฮิรบอกว่าลุกขึ้นคนที่กำลังเตือนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกท่านนบีขึ้นมาจากการนอนจากการห่มอยู่ขึ้นมาแล้วก็กุมฟะอันซิรลุกขึ้นแล้วก็จงเตือนพวกเราทุกคนนี่แหละครับเตือนให้เข้าหาอัลลอฮ์แล้วก็สำคัญของอายะห์นี้เตือนบอกว่าเสื้อผ้าของพวกท่านเนี่ยจงทำให้สะอาดซะผูกพันเรื่องกับความเชื่อความศรัทธาและก็การแต่งกายด้วยอัลลอฮฺอักบัรนี่คือศาสนาของเราความเรียบร้อยความสะอาดคือส่วนหนึ่งของอีหม่านของเราขอให้พวกเราภูมิใจจงตักเตือนลูกหลานของเราคนที่อยู่ในบ้านของเราคนที่อยู่ในเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชนของเราว่าความสะอาดคืออีหม่านของเรา
อย่าบอกที่เราผ่านตลาดนัดแล้วบอกว่าคนทิ้งขยะอย่างมากมายเนี่ยบอกว่ามันเป็นปัญหาของคนอื่นชี้ได้เลยนะครับว่าชุมชนนี้สังคมนี้ไม่มีอีหม่านหรือมีอีหม่านตกต่ำมากๆชี้ได้ไหมว่าคน3 จังหวัดกำลังมีอีหม่านที่ย่ำแย่ดูจากตรงไหนดูสิความสะอาดเป็นยังไงชี้ได้แต่ละคนไม่สนใจความสะอาดอัลลอฮฺอักบัรกระทรวงสาธารณสุขจะออกนโยบายยังไงก็แล้วแต่เรามีหลักการของอิสลามกินอาหารที่ดีที่สุกใหม่ๆมีช้อนกลางมีอะไรที่เป็นความเสี่ยงของเราเนี่ยพยายามปิดกั้นเอาไว้ใครที่มีโรคก็อย่าเสี่ยงอย่าเอาเชื้อของตัวเองไปแพร่ให้กับคนอื่นศาสนาของเราไม่ได้ห้ามการกินด้วยมือแต่ทำยังไงให้มันถูกหลักการก่อนรับประทานอาหารหลังรับประทานอาหารสุนนะของท่านนบีให้ล้างมือไม่ได้ห้ามการแพทย์ก็ไม่ได้บอกว่ามีอะไรเสียหายแต่มันจะเป็นความเสี่ยงที่พวกท่านเนี่ยไม่รักษาความสะอาดดูแลกันด้วยตักเตือนกันการปิดกั้นหรือแม้กระทั่งการขาดเสมหะมีขี้มูกมีเสมหะที่ไอออกมาแล้วก็มีเสมหะออกมาเนี่ยเป็นที่น่ารังเกียจมีอยู่ครั้งหนึ่งเหตุการณ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นเหตุการณ์นี้แล้วท่านนบีทำสีหน้าที่ไม่พอใจคนที่ขาดเสมหะหรือมีเสมหะตามทางสาธารณะไม่ใช่วิถีของเราที่จะเห็นว่ามีที่ว่างที่ไหนหรือว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ากำลังขับรถอยู่แล้วก็เปิดกระจกมาแล้วก็ขาดเสมหะทิ้งออกไปแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าเชื้อตรงนั้นเนี่ยจะถูกใครจะโดนใครก็ได้ตั้งแต่สมัยท่านนบีได้แสดงให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นที่น่าตำหนิช่วยกันบอกช่วยกันรณรงค์ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือศาสนาคืออีหม่านของเราที่จะปฏิบัติมันไม่ใช่แค่อยู่ต้นไม้แล้วคิดว่าจะสั่งขี้มูกตรงไหนก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าห้องน้ำล้างมือให้สะอาดสั่งน้ำมูกฆ่าเสมหะให้เป็นที่เป็นทางท่านอย่าลืมนะครับเสมหะที่มันออกมาเนี่ยเวลาที่มันกระจายมันแห้งเนี่ยมันปล่อยเชื้อมันฟุ้งกระจายคนที่อยู่รอบๆไม่จำเป็นว่าคนที่เดินผ่านมาต้องเอามือไปแตะมันถึงจะติดเชื้อไม่ใช่เวลาที่เดินผ่านไปแล้วเนี่ยแล้วก็แค่หายใจเอาเศษฝุ่นเสมหะเอาเชื้อของมันหายใจเข้ามาก็ติดเชื้อไปแล้วระมัดระวังว่าเราจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของคนที่แพร่กระจายความเสียหายตรงนี้ในสุรทูลอาราฟตักเตือนอัลลอฮ์ได้เตือนวะลาตุฟซิดูฟิลอาร์ฎบะอ์ดะอิสลาฮิฮาแผ่นดินนี้อัลลอฮ์ได้ให้ผู้นำได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้บรรดาคอลีฟะห์ไม่ได้มาได้ให้ผู้รู้ต่างๆมาฟื้นฟูมาเอาอิสลามมาให้มาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีงามมันสมบูรณ์แล้วอัลลอฮ์ตักเตือนพวกเราทุกคนอย่าได้สร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดินนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามขอให้พวกท่านเนี่ยภูมิใจว่าสิ่งที่ท่านจะปฏิบัติหลังจากนี้แล้วเนี่ยคืออีหม่านคือความศรัทธาของเราการอยู่ด้วยกันในครอบครัวพึงตระหนักถ้าหากว่ามีใครในครอบครัวที่เป็นโรคหรือในชุมชนก็ตามพยายามที่จะตระหนักแต่รู้ว่าถ้าหากว่าเป็นโรคเนี่ยหน้าที่ของการบำบัดรักษามีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนได้บอกเรื่องของการเป็นโรคการมีภาวะผิดปกติของร่างกายศาสนาไม่ได้บังคับว่าให้ต้องรักษานี่เป็นเรื่องจริงผมเป็นแพทย์ผมกล้าพูดแต่เช่นผมยกตัวอย่างก่อนเช่นว่ามีอาการปวดหัวไม่ได้บังคับพวกท่านทุกคนบอกว่าจะต้องกินยาพาราเพื่อแก้ปวดทุกกรณีไม่ใช่ท่านอาจจะเลือกที่จะอดทนแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่สำหรับโรคติดเชื้อ
ขอให้ตระหนักอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องว่าท่านเนี่ยจะเป็นสาเหตุของการก่อความเสียหายบนหน้าแผ่นดินนี้หรือเปล่าท่านเป็นไข้หวัดใหญ่ท่านเป็นโรคอิสุกอิสัยท่านเป็นโรคหัดการไอจามการอยู่พื้นที่ข้างๆท่านอาจจะแพร่กระจายเชื้อเป็นโรควัณโรคก็ตามมาเข้ามาในมัสยิดจะต้องทำตัวยังไงหรืออาจหมอตักเตือนว่า2 อาทิตย์แรกเนี่ยระหว่างที่ท่านเริ่มกินยาเนี่ยเชื้ออาจจะกระจายได้อยู่หลีกเลี่ยงก่อนและคำแนะนำนี้ไม่ได้ฝ่าฝืนต่อสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรารู้ตัวเองว่าเรากำลังแพร่เชื้อกับคนอื่นอยู่เป็นที่อนุญาตไม่ต้องมามัสยิดก็ได้โรคร้ายแรงเหล่านี้เนี่ยทุกคนสังคมของเราต้องตระหนักด้วยกันเพื่อที่จะดูแลร่วมกันดูแลประชาชาติเพื่อประชาชาติของเราเนี่ยเป็นประชาชาติที่เข้มแข็งไม่ใช่ประชาชาติที่เป็นโรคอ่อนแอที่สุดณตอนนี้อย่างที่เคยกล่าวมานะครับบอกว่าพื้นที่3 จังหวัดนี้เนี่ยมีอัตราปัญหาสาธารณสุขสูงที่สุดเด็กใหม่ที่เกิดมามีอัตราการฉีดวัคซีนน้อยที่สุดมีโรคของเด็กมากที่สุดพอถึงเวลาวัยรุ่นเรื่องของบุหรี่ยาเสพติดสูงที่สุดเขารณรงค์แก้ปัญหายาเสพติดแก้ปัญหาบุหรี่จังหวัด3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีอัตราการเลิกบุหรี่น้อยที่สุดเติบโตขึ้นมาในช่วงของวัยรุ่นแม่ที่กำลังตั้งท้องอยู่มีโรคและตายมากที่สุดแม่ตั้งครรภ์ท้องเป็นตัวชี้วัดขององค์การอนามัยโลกที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดของภาวะสุขภาพว่ามีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีสุขภาพที่แย่แล้วก็คือเรื่องการดูว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแค่ไหนระหว่างท้องอยู่เสียชีวิตเยอะที่สุดคือ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มากกว่านั้นคนที่อยู่ในวัยกลางคนความดันเบาหวานเป็นโรคหัวใจเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเยอะที่สุดก็อยู่ในหมู่พวกเราอัลลอฮฺอักบัรเราจะกลายเป็นประชาชาติที่มีสุขภาพที่แย่ที่สุดไหนล่ะที่บอกว่าสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบอย่างของอิสลามของเราอยู่ตรงไหนที่สอนบอกว่ากินอาหารต้องกินสิ่งที่ดีฮาลาลและก็ฏอยยิบดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็ออกมาทำหน้าที่ในสังคมไม่ต้องพูดเรื่องนี้นะไม่ต้องพูดเรื่องว่าเราจะเป็นประชาชาติที่เข้มแข็งยังไงออกมาขับเคลื่อนสังคมยังไงตอนนี้ประชาชาติของเราคนในสังคมของเราเป็นใบไปแล้วมีเรื่องอะไรเหตุการณ์ในสังคมเนี่ยเราไม่อาจที่จะพูดได้เราไม่กล้าพูดเราไม่กล้าออกมายืนอยู่ต่อหน้าสังคมเพื่อเป็นแบบอย่างของประชาชาติอื่นๆหายไปแล้วประชาชาติอิสลามเป็นประชาชาติที่เป็นแบบอย่างกับประชาชาติอื่นไม่มีแล้วไหนล่ะประชาชาติที่จะเป็นแบบอย่างของการรับประทานอาหารที่ดีฮาลาลเนี่ยหายไปก็เห็นมุสลิมยังกินยังอยู่อย่างนี้เข้ามาชี้ว่าก็มุสลิมนั่นแหละยังติดยากันเยอะก็มุสลิมเนี่ยสกปรกที่สุดอัลลอฮฺอักบัรเราอายเราอับอายต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเสียใจผมขอเป็นพยานและก็พวกเราทุกคนก็จะเป็นพยานด้วยประกาศท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ให้แบบอย่างกับพวกเราแล้วอัชฮะดุอันนะกะบัลลักตะท่านนบีได้ส่งมาแล้วสารของอัลลอฮ์ทุกอย่างคำสอนที่เรียบร้อยคำสอนที่สมบูรณ์ทั้งหมดเนี่ยท่านนบีได้ส่งแล้วพวกเราจะเป็นพยานวะนะซะฮุลอุมมะห์ท่านนบีได้นาซิฮัตอุมมะห์ของท่านแล้วเราทุกคนจะเป็นพยานท่านนบีทำสมบูรณ์แล้วแต่มันบกพร่องที่เราเป็นความเมตตาของอัลอิสลามอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เมตตาเราแค่ไหนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำแบบอย่างเป็นอุสวะตุนฮัสนะห์เป็นแบบอย่างที่งดงามที่สุดแต่พวกเราทำตัวแย่ที่สุดขออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้อภัยโทษพวกเราขออยู่กับแนวทางของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เราขออยู่กับแนวทางของอัลอิสลามเปลี่ยนแปลง
เราเองครอบครัวของเราหัวข้อเราคุยในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเรื่องที่ง่ายๆแค่โรคหวัดแค่โรคที่ติดต่อแต่มันคือพื้นฐานที่จะชี้ถึงอีหม่านของพวกเราพื้นฐานที่ว่าต่อไปเนี่ยพวกท่านเนี่ยจะดำเนินชีวิตด้วยการอยู่ในสังคมอย่างไรทำไมล่ะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาเรื่องของความสะอาดของเครื่องแต่งกายเนี่ยมาคู่กับการดะอวะห์การทำหน้าที่ในสังคมท่านนบีจะออกมาตักเตือนสังคมจะออกมาตักเตือนประชาชาติอัลลอฮ์สั่งให้ทำความสะอาดเสื้อผ้าของท่านอะไรที่เป็นสิ่งโสโครกสิ่งสกปรกทั้งหลายจงฮิจเราะห์มันออกจงทิ้งมันไปก่อนที่ท่านเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ก่อนที่ท่านเนี่ยจะทำหน้าที่ในสังคมเนี่ยจงฟื้นตัวเองจงทำความสะอาดตัวเองทำความสะอาดร่างกายทำความสะอาดหัวใจของเราอะไรที่เป็นความผิดพลาดของเราจงเตาบัดตัวเรายังมีโอกาสถึงแม้ว่าบาปของท่านเนี่ยจะเยอะแค่ไหนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมที่จะให้อภัยโทษอย่าได้สิ้นหวังในการอภัยโทษของพระองค์บารักัลลอฮุลีวะลักุมبالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد พี่น้องผู้ศรัทธาผู้หวังว่าเราเนี่ยอยากจะได้เป็นหนึ่งในคนที่อัลลอฮ์โปรดปรานรอดจากไฟนรกได้รับสวงสวรรค์ของพระองค์ได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงหวนกลับมาสู่อัลอิสลามทบทวนชีวิตในทุกย่างก้าวของพวกท่านทุกอย่างทบทวนทุกอย่างเราตักเตือนแค่เรื่องพื้นฐานเรื่องของความสะอาดเรื่องของการกินการใช้ชีวิตการดูแลสุขภาพแต่สิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานที่เราจะก้าวไปสู่การเอาอิสลามมาใช้มาบังคับมาสถาปนาในหลักคนที่อยากได้กฎหมายอิสลามในหลักคนที่อยากจะสถาปนาอัลอิสลามจงสถาปนาจงสร้างมันกับตัวเองก่อนสถาปนาในครอบครัวของเราให้อิสลามสมบูรณ์ขึ้นหน่อยอย่ามาอ้างว่าต้องการอัลอิสลามต้องการกฎหมายต้องการข้อบังคับต้องการรัฐธรรมนูญที่มันมีอัลอิสลามแต่ในเมื่อพวกท่านเองเนี่ยยังละทิ้งตัวเองที่จะอยู่กับอัลอิสลามครอบครัวของเราอิสลามหรือยังเราบอกว่าตอนนี้อิสลามแล้วกินอาหารก็ฮาลาลแล้วแต่มาดูที่มาของอาหารเป็นอาหารเป็นรายได้เป็นริสกีที่มาจากการโกงช่อชนบิดพริ้วกับคนอื่นโกงเวลาทำงานลักเล็กขโมยน้อยหรือกินริบากินดอกเบี้ยอยู่ไม่ต้องมาภูมิใจบอกว่าเราเนี่ยไปทำฮัจญ์แล้วแต่ถ้าหากว่ารายได้หรือว่าการกินอาหารของเราเนี่ยมาจากริสกีที่ฮารอมฟื้นฟูตัวเองฟื้นฟูครอบครัวของเราฟื้นฟูสังคมของเราสู่อัลอิสลามนำเสนอแบบอย่างที่ถูกต้องนำเสนอสิ่งที่ดีพูดให้ดี
พูดกับตัวเองพูดกับครอบครัวพูดกับสังคมว่าสัจธรรมของอิสลามคืออะไรท่านมีโอกาสแล้วที่จะบอกว่าจะพูดว่าอาหารฮาลาลเนี่ยคืออะไรในขณะที่คนที่เกลียดคนที่ต่อต้านอิสลามพยายามที่จะชี้ว่าไม่เอาฮาลาลในโรงครัวของโรงพยาบาลบางที่เนี่ยถูกชี้บอกว่าอาหารฮาลาลเนี่ยเขาไม่เอาเขาต้องการอาหารวิถีพุทธหรือวิถีอื่นๆก็ตามมีคนที่ต่อต้านถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนน้อยส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นบทเรียนของเราว่าเราทำหน้าที่หรือยังเราได้นำเสนอหรือยังว่าตัวนี้คนกินข้างคาวคนกินสิ่งที่ฮารอมมากมายเนี่ยเราได้นำเสนอหรือยังว่าอาหารฮาลาลคืออะไรพระเจ้าได้สร้างพวกท่านบนหน้าแผ่นดินนี้เพื่ออะไรเพื่อมาตักเตือนประชาชาติทั้งหลายใช่ไหมนี่เป็นโอกาสของพวกเราทุกคนแล้วสร้างอารยธรรมที่ดีงามในสังคมสร้างอารยธรรมของอิสลามให้เกิดขึ้นประจักษ์บนหน้าแผ่นดินนี้ให้ได้นี่คือสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นและเป็นอุดมการณ์ของเราทุกคนที่จะปรับปรุงแล้วก็สร้างความคิดเหล่านี้เนี่ยให้กับลูกหลานของเราให้กับชุมชนของเราให้กับสังคมของเราให้รู้ว่าคุณธรรมที่เราถืออยู่จริยธรรมที่เรามีอยู่เนี่ยเราพร้อมจะนำเสนอแล้วก็ปฏิบัติให้มันประจักษ์ขึ้นบนหน้าแผ่นดินนี้ทำสิครับอุดมการณ์ของเราที่จะยกดำรัสของอัลลอฮ์ให้สูงส่งให้กะลิมะห์ของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นกะลิมะตุลอุลยาเป็นกะลิมะห์ที่สูงส่งอยากให้สิ่งนี้เนี่ยเป็นอุดมการณ์ของเราเป็นสิ่งที่เราจะยึดในหัวใจของเราเป็นเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเรานี่คือสิ่งที่เราหวังมีหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีได้พูดได้กล่าวเป็นหะดีษกุดุซีเนี่ยที่สอนมีหะดีษหนึ่งให้เราคิดลองคิดดูแล้วทบทวนตัวเองจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแท้จริงสำหรับอัลลอฮ์ผู้ทรงจำเริญตะบารอกะวะตะอาลาผู้ทรงสูงส่งมีมลาอิกะฮ์ที่จะมีงานเฉพาะกิจของมลาอิกะฮ์ท่านนั้นโดยพวกเขาเนี่ยจะท่องไปบนหน้าแผ่นดินแล้วก็แสวงหาไปยังสถานที่แล้วก็เราหวังว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยคือที่นี่ด้วยเช่นกันและเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันหาสถานที่ที่จะมารำลึกซิกรุลลอฮ์คิดถึงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คิดถึงรำลึกถึงพระองค์เมื่อพบสถานที่หนึ่งแล้วก็มีการซิกรุลลอฮ์พวกเขามลาอิกะฮ์ก็จะไปนั่งร่วมกันกับชนเหล่านั้นแล้วก็ต่างกางปีกของพวกเขาเพื่อให้ความคุ้มครองจนกระทั่งเต็มระหว่างพวกเขาจนกระทั่งชั้นฟ้าที่หนึ่งเมื่อพวกเขาเสร็จจากการซิกรุลลอฮ์พวกเขามลาอิกะฮ์ก็จะออกมาแล้วก็ขึ้นสู่ชั้นฟ้าอัลลอฮ์ก็จะถามว่าพวกเจ้ามาจากที่ไหนบรรดามลาอิกะฮ์ก็จะบอกว่ามาจากบ่าวของท่านที่เขากำลังให้ความบริสุทธิ์ตัสบีฮ์กำลังซิกรุหรือการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ตัสบีฮ์ต่อพระองค์มีการตักบีรให้ความยิ่งใหญ่กำลังพูดให้ความยิ่งใหญ่ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็กล่าวสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสดุดีต่อพระองค์ขอวิงวอนต่อท่านแล้วก็เขาเนี่ยขอความคุ้มครองจากท่านมาลาอิกะฮ์ก็ได้ถามต่อว่าพวกเขาเคยเห็นข้าหรือเปล่าพวกเขาเคยเห็นอัลลอฮ์หรือเปล่ามาลาอิกะฮ์บอกว่าไม่เคยขอสาบานต่ออัลลอฮ์พวกเขาไม่เคยเห็นพระองค์พระองค์ก็ถามต่อว่าจะเป็นยังไงถ้าพวกเขาเห็นฉันล่ะมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าถ้าหากว่าพวกเขาเห็นพระองค์พวกเขาก็จะยิ่งอิบาดะห์มากขึ้นจะยิ่งสดุดีจะยิ่งสรรเสริญต่ออัลลอฮ์จะยิ่งมอบความบริสุทธิ์ให้กับพระองค์ตัสบีฮ์ต่อพระองค์มากยิ่งขึ้นอัลลอฮ์ได้ถามต่อว่าพวกเขาขออะไรมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าขอสวรรค์อัลลอฮ์ก็บอกว่าพวกเขาได้เคยเห็นมันไหมมาลาอิกะฮ์บอกว่าไม่เคยอัลลอฮ์ก็ถามต่อว่าแล้วพวกเขาเคยเห็นมันล่ะถ้าหากว่าพวกเขาได้เคยเห็นมันหรือว่าได้เห็นมันล่ะจะเป็นยังไง
มาเลาอิกะฮ์ก็จะบอกว่าหากพวกเขาได้เห็นสวรรค์แล้วพวกเขาก็จะยิ่งปรารถนายิ่งมีความต้องการและก็อยากจะได้มันมากขึ้นไปอีกอัลลอฮ์ก็ได้ถามต่อว่าแล้วพวกเขาขอความคุ้มครองจากใครขอความคุ้มครองให้พ้นจากอะไรมาลาอิกะฮ์ก็จะบอกว่าขอความคุ้มครองให้พ้นจากไฟนรกอัลลอฮ์ก็ถามว่าแล้วจะเป็นยังไงพวกเขาเคยเห็นนรกไหมไม่เคยพระองค์ก็บอกว่าจะเป็นยังไงถ้าว่าเขาเห็นนรกหากว่าพวกเขาเห็นนรกแล้วมาลาอิกะฮ์ตอบนะครับว่าพวกเขาก็จะต้องยิ่งหนีออกจากมันแล้วก็เกรงกลัวมันมากขึ้นไปอีกอัลลอฮ์จึงกล่าวว่าพวกเจ้าจงเป็นพยานณตอนนี้มาลาอิกะฮ์เป็นพยานพวกเขาจงเป็นพยานพวกเจ้าจงเป็นพยานว่าข้าได้อภัยโทษกับเขาแล้วข้าได้ให้ตามที่พวกเขาขอแล้วแล้วก็ข้าได้ปกป้องพวกเขาจากสิ่งที่พวกเขาขอความคุ้มครองแล้วมาลาอิกะฮ์ถามต่อว่าโอ้อัลลอฮ์แต่มีบ่าวผู้หนึ่งที่มีความผิดมากได้นั่งร่วมอยู่กับเขาทั้งที่เขาไม่ได้อยู่กับในกลุ่มของพวกเขาแค่ผ่านมาแค่อยากจะมานั่งแค่อยากจะมาแวะละหมาดแค่อยากจะแวะแป๊บหนึ่งแต่ไม่ได้ต้องการที่อยากจะฟังแต่เขาอยู่ณวงนี้แล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าเขาก็เช่นกันเขาได้รับการอภัยโทษแล้วพวกเขาคือกลุ่มคนที่ไม่มีผู้ได้รับโทษทันเมื่อได้นั่งอยู่กับพวกเขาหะดีษโดยมุสลิมเช่นเดียวกับที่ถูกบันทึกในอัลบุคอรีกับติรมิซีเป็นความหวังของเราจะเปลี่ยนแปลงเราเนี่ยไม่เคยเห็นสวรรค์เราไม่เคยเห็นนรกเราไม่เคยเห็นอัลลอฮ์แต่เราศรัทธาแต่เราเชื่อมั่นในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดเป็นแนวทางขอให้เราเชื่อมั่นแล้วก็เดินหน้าฟื้นฟูตัวเองฟื้นฟูครอบครัวของเราฟื้นฟูสังคมของเราอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดاللهم بارك على محمد وعلى ال محمد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وادفع كيد الكائدين وارفع بعزتك راية الحق والدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا رب العالمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى